ทางฝั่งผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะก็ทั้งในเรื่องของระบบเองในเรื่องของ customer experience เองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันในตลาดความรวดเร็วแล้วก็พฤติกรรมหลายลักษณะที่เป็น customer behavior ต่างๆก็ปรับไปฉะนั้นเราต้องเรียนรู้แล้วก็ที่จะพัฒนาแล้วก็สามารถที่จะมี information เพื่อที่จะมาวางแผนแล้วก็พัฒนาในเรื่องของ product แล้วก็ service ได้ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะพลอยสุชาดานะคะวันนี้รับหน้าที่เป็นตัวแทนของบริษัท SAP ประเทศไทยนะคะวันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้กับธุรกิจได้ยังไงนะคะผู้ประกอบการต่างๆจะปรับตัวในเรื่องของการที่มีเทคโนโลยี disruption หรือแม้กระทั่งช่วงที่มี crisis ต่างๆเข้ามายังไงเดี๋ยววันนี้เราได้มาเรียนรู้กันค่ะวันนี้ไม่ได้มาเพียงท่านเดียวนะคะวันนี้มีอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะก็เดี๋ยวขอแนะนำทางคุณป๊อปนิดนึงค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมป๊อป นพดลนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ได้รับเกียรตินะครับให้มาแชร์ประสบการณ์นะครับในโครงการนี้นะครับค่ะก็อย่างที่ทราบกันดีในเรื่องของการเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีนะคะในเรื่องของโมเดลต่างๆที่ปรับหรือว่าแม้กระทั่งเทคโนโลยีอะไรที่ disrupt เข้ามาเนี่ยเราก็อยากจะติดอาวุธให้กับทางผู้ประกอบการแล้วก็มีการปรับตัวยังไงที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคริสิสที่เข้ามาเรื่องของการแข่งขันในตลาดนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำในเรื่องของการนำเทคโนโลยีโซลูชันต่างๆเข้ามาแล้วก็มีการแชร์ในเรื่องของประสบการณ์เนี่ยที่ทางผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยนำตรงนี้เข้ามาใช้ก่อนอื่นเลยเนี่ยหลังจากที่ทางพลอยนะคะแล้วก็ทางพี่ป๊อปนะคะเราก็ทำงานอยู่ในวงการเทคโนโลยีกับกลุ่มผู้ประกอบการมาเยอะพอสมควรเราก็ได้รับในเรื่องของคำถามในเรื่องของการที่อยากจะปรับในเรื่องขององค์กรในเรื่องที่จะ transform ธุรกิจต่างๆของเต็มได้ยังไงนะคะคำหนึ่งเลยที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆคือจำเป็นไหมที่จะต้องมีระบบ ERP แล้วระบบ ERP คืออะไรนะคะเดี๋ยววันนี้ขอให้พี่ป๊อปให้ความรู้หน่อยค่ะถ้าคำจำกัดความนะครับERP คืออะไรเนาะคือถ้าง่ายๆก็ย่อมาจากนะครับ Enterprise Resource Planning นะซึ่งจริงๆเนี่ยมันคือกระบวนการที่เราเอา Business Process เนี่ยมาร้อยเรียงกันนะครับโดยที่ให้คนที่ทำงานนะครับแต่ละแผนกนะครับสามารถเอาข้อมูลมาใช้งานร่วมกันและให้ Business Process เนี่ยมันร้อยเรียงให้คนทำงานเดินกระบวนการเดิน Process ได้ยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นทุกๆองค์กรเนี่ยหนีไม่พ้นก็ต้องมีระบบบัญชีนะครับระบบ Finance เนาะระบบจัดซื้อระบบขายแล้วก็ระบบผลิตรวมถึงถ้าเป็นหน่วยงานที่มีองค์กรผลิตเนี่ยก็อาจจะมีหน่วยงานควบคุมคุณภาพนะครับหน่วยงานจัดส่งนะขนส่งนะครับแล้วก็รวมถึงคนที่ให้บริการเซอร์วิสนะให้กับลูกค้าถ้าเห็นเนี่ยหลายๆแผนกจะทำยังไงให้คนที่อยู่ในแต่ละแผนกเนี่ยเขาสามารถทำงานร่วมกันใช้ข้อมูลชุดเดียวกันนะครับในการวิเคราะห์แล้วก็ให้บริการในเรื่องสินค้าและบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพลดการซ้ำซ้อนในการทำงานนะครับนั่นก็จะเป็นที่มาที่ไปที่ทุกๆองค์กรเนี่ยเอาระบบ ERP มาใช้ในองค์กรนะครับค่ะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งค่ะพอจะได้รับคำถามนี้เยอะมากจากหลายๆผู้ประกอบการว่าทำไมเขาจะต้องมีระบบ ERP เขามีระบบ Accounting Software อยู่แล้วเท่านี้เพียงพอแล้วดึงสามารถส่งรีพอร์ตในเรื่องของแท็กดึงข้อมูลได้แค่นี้ไม่พอเหรอคะเราจำเป็นจะต้องมีระบบ ERP เหรอคะพี่ป๊อปจริงๆมันก็ต้องบอกเนาะคืออันดับแรกเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าสมมติว่าเรามองถึงเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะเราเป็นบริษัทเนี่ยปกติเราบริษัทเราต้องดีลกับใครโดยหลักๆก็ต้องดีลกับลูกค้านะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องดีลกับซัพพลายเออร์หรือคู่ค้าของเรานะครับถ้าสมมติว่าเราดีลกับลูกค้าของเราก็ต้องมีเซลล์มีมาร์เก็ตติ้งเนาะที่เขาต้องไปคุยกับลูกค้าว่าวันนี้อยากจะได้รับสินค้าหรืองานบริการของเราอย่างไรนะซึ่งเราก็ต้องรู้จำนวนเรื่องของ quantity ปริมาณระยะเวลาที่ต้องกำหนดส่งแล้วก็ส่งเมื่อไหร่จะถามว่าแล้วเซลล์เนี่ยเวลาที่เขาไปดีลเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเขามีงานบริการมีสินค้าอยู่ในมือเขาเท่าไหร่ของเขามีอยู่ในสต็อกไหมแล้วเขาพร้อมจัดส่งให้ลูกค้าได้เมื่อไหร่แล้วราคาเนี้ยเขาสามารถให้ลูกค้าเนี่ยมันยืนได้ถึงเมื่อไหร่จนกว่าที่ลูกค้าจะคอนเฟิร์มกลับมานั้นกระบวนการเหล่านี้มันทำให้เซลล์เองเนี่ยก็ต้องรู้เนาะพอเซลล์จำเป็นต้องรู้กระบวนการเหล่านี้เขาก็ต้องมีระบบซึ่งระบบนี้มันก็คือต้องเชื่อมต่อนั่นคือมุมของเซลล์เนาะซึ่งเซลล์และมาร์เก็ตติ้งเวลาเขามีความต้องการมันก็เป็นการรวบดีมานด์รวบดีมานด์เสร็จเซลล์ก็ต้องทำควอเตชั่นเนาะแล้วก็เปิดเป็นเซลล์ออเดอร์เนาะกระบวนการง่ายๆนะในมุมของการที่เราต้องดีลเซลล์เนาะดีลกับลูกค้าในขณะเดียวกันที่
เราต้องดีลกับคู่ค้าหรือซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยปกติเขาก็ต้องมีอะไรครับก็ต้องดูว่าจากดีมานด์นะสินค้าสมมติว่าเราคิดว่าตัวเองเราเป็นธุรกิจเทรดดิ้งซื้อมาขายไปเขามีดีมานด์ต้องการแบบนี้เราก็ต้องดูเรามีของในสต็อกไหมถ้ามีก็ส่งได้เลยแต่ถ้าไม่มีก็ต้องไปเปิดใช่ไหมว่าเรามีไปคุยกับซัพพลายเออร์ว่าของจะได้มาเมื่อไหร่ปริมาณอย่างไรโดยที่ของมาก็ต้องดูว่าเรามีคลังสินค้าจัดเก็บไหมถ้าเกิดเอาของมาเยอะๆคลังเราไม่พอของก็ล้นคลังใช่ไหมครับหรือถ้าเราสต็อกของไว้น้อยก็เกิด loss opportunity ในการขายเพราะว่ามันมีดีมานด์ที่อยากจะขายแต่ของเราไม่มีพออันเนี้ยคนที่ทำงานดีลกับซัพพลายเออร์ก็ต้องบริหารจัดการให้ได้ดีใช่ไหมพอเรามาเห็นจาก2กระบวนการนะทั้งฝั่งเซลล์ฝั่งคนที่ต้องทำซัพพลายเออร์ใช่ไหมครับพอเข้ามาปุ๊บพออย่างที่เมื่อกี้ผมบอกพอสินค้ารับเข้ามาใช่ไหมเราก็ต้องดูว่ารับเข้ามาในปริมาณถูกต้องไหมที่เราจัดซื้อหรือเราบอกว่าถ้าจะรับเข้าเขาแบ่งรับได้ไหมเพราะว่าคลังสินค้าเรามีปริมาณไม่เยอะหรือเราอาจจะมีคลังสินค้าอยู่คนละที่จะทำอย่างไรให้กระบวนการจัดการเหล่านั้นมันง่ายเพื่อให้คนของเราไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนว่าซัพพลายเออร์เอาของเข้ามาบอกของรับได้แค่ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงคุณเอากลับไปก่อนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมจะทำยังไงให้เขารู้ว่าของครึ่งนึงมารับที่คลัง A อีกอันนึงรับที่คลัง B นะอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจที่ง่ายขึ้นพอเราได้ของเข้ามาในคลังเนาะถ้าลองยกตัวอย่างถ้าอย่างเมื่อกี้ไปซื้อมาขายไปเนาะแต่ถ้าเกิดลองคิดดูว่าเราเป็นธุรกิจที่ต้องผลิตแล้ววันหนึ่งเนี่ยเซลล์บอกว่าพี่ลูกค้ามาแล้วต้องการสินค้าถ้าธุรกิจเราซื้อมาขายไปมันก็ง่ายเนาะมีของไม่มีของซื้อมาเข้ายังไงแต่ถ้าเป็นกระบวนการผลิตเราเอาสินค้าที่รับมาจากซัพพลายเออร์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นฟินิชกู๊ดเนาะมันเป็น raw material มันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการผลิตพอเข้าสู่กระบวนการผลิตเนี่ยมันก็ต้องดูว่าออเดอร์แบบไหนที่จะสามารถร่วมแล้วทำมาผลิตร่วมกันได้แล้วหรือก็ต้องดูว่าระหว่างที่เราผลิตเนี่ยมันก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพสินค้าว่ามันได้ตามมาตรฐานที่เราคุยไว้กับลูกค้าหรือเปล่าจนออกมาเป็นฟินิชกู๊ดก็ต้องเอาสินค้าที่ผลิตเสร็จเนี่ยกลับเข้ามาไว้ในคลังอีกใช่ไหมครับซึ่งก็ต้องดูว่าคู่ค้าของเราเป็นใครถ้าคู่ค้าของเราเป็นโมเดิร์นเทรดเป็นรีเทลเลอร์รายใหญ่ซึ่งเขาก็มีข้อกำหนดว่าก็ต้องผลิตในล็อตเดียวกันในระยะเวลาเดียวกันไม่ควรเกิน7วัน14วันอันนี้เขาก็ต้องเห็นว่าไอ้สินค้าเหล่านี้ผลิตออกมาเพื่อมากับรีเลทกับรีเฟอร์กับออเดอร์ใบไหนเนาะหรือถ้าเราเป็นผลิตให้กับสินค้าที่ต้องไปขายต่างประเทศเขาก็อาจจะมีบรรจุภัณฑ์หรือมีแพ็กเกจที่บอกว่าอันเนี้ยสำหรับส่งออกในเรื่องนั้นๆเขาก็ต้องบริหารจัดการซึ่งกระบวนการผลิตในหลายๆธุรกิจมันก็แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็น make to order make to stock นะครับ engineer to order นะครับมันมีความหลากหลายงั้นกระบวนการการผลิตตรงนี้ก็ต้องวางแผนนะครับตัวพนักงานก็ต้องดูว่าเทียบกับดีมานด์ที่วิ่งเข้ามาเทียบกับraw mat ที่จะเข้ามานะครับหรือวัตถุดิบเนาะซึ่งก็ต้องมารวมกับอะไรเครื่องจักรมันมีจำกัดของมันนั้นกระบวนการผลิตของเครื่องจักรเนี่ยมันสามารถเต็ม capacity ของมันได้เท่าไหร่เพียงพอไหมถ้าไม่เพียงพอก็ต้องดีเลย์ไปแต่พอดีเลย์เสร็จปุ๊บมันก็อาจจะไปกระทบกับการที่เราไปคอมมิตว่าเราจะจัดส่งสินค้านี้ให้กับลูกค้าเซลล์เองก็ต้องทราบนะว่าถ้าเกิดมันผลิตไม่ทันแต่ถามว่าถ้าผลิตไม่ทันบ่อยๆคิดว่าลูกค้ายังอยู่กับเราไหมใช่อันนี้ความเสี่ยงเลยค่ะใช่ไหมครับก็ต้องดูว่าเกิดลูกค้ารู้สึกไม่ดีมีบทปราบอีกก็เกิดความเสียหายกับองค์กรใช่ไหมครับขณะเดียวกันถ้าเราดีลกับซัพพลายเออร์บอกแล้วล่ะว่าเดี๋ยววันนี้จะเอาวัตถุดิบมาให้เราเนาะแต่เขาไม่มากระทบกับกระบวนการผลิตเราอีกเพราะว่าวันนี้เราเดินเครื่องจักรแล้วแต่ไม่มีของมาผลิตก็เกิดความเสียหายงั้นการบริหารจัดการตรงเนี้ยดูเหมือนมันก็ดูไม่น่าจะก็หน่วยงานนี้ก็ดูแลของตัวเองไปหน่วยงานนี้ต้องดูแลของตัวเองแต่ถ้าเราจะทำไงให้เขาสามารถพูดคุยกันได้ง่ายเนาะสมัยก่อนเราก็ยกหูโทรศัพท์เนาะเดินคุยกันคุณพลอยของผมได้เมื่อไหร่อย่างไรเมื่อไหร่คุณจะผลิตให้ผมเสร็จเนาะแต่วันนี้ลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งองค์กรเราเติบโตขึ้นมันต้องใช้คนเยอะขึ้นมันคงไม่ง่ายเนาะที่จะเป็นคนเดียวหรือคนแค่10 คน 20 คนเนาะที่ทำงานงั้นในขณะเดียวกันเนี่ยกระบวนการทั้งหมดวิ่งเข้ามาเสร็จปุ๊บหนีไม่พ้นมันก็เท่าสู่อะไรครับกระบวนการรับเงินและก็จ่ายเงินขายของเสร็จก็ต้องรับเงินไปซื้อของเข้ามาก็ต้องจ่ายเงินใช่ไหมครับซึ่งมันก็ต้องกลับเข้ามาสู่กระบวนการของบัญชี finance accounting ซึ่งเราก็ต้องดูอะไรครับเ
เก็บเงินมาเราก็ต้องดูแล้วว่าเราจะซื้อของเขาเมื่อไหร่เรามีกระแสเงินสดเพียงพอไหมก็ต้องดูว่า cash management ของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับอันนี้สำคัญมากสำหรับผู้ประกอบการเลยถูกเพราะว่าเราเองก็ต้องมองว่าอย่างเวลาเซลล์เราจะขายของเนี่ยคู่ค้าของเราเนี่ยมีเครดิตไหมถ้าเขาเครดิตไม่ดีเราควรจะขายเขาต่อไหมหรือเราควรจะเก็บเงินเข้ามาก่อนแล้วเราค่อยขายของชิ้นใหม่หรือในหลายๆลูกค้าเนี่ยเขาเป็นครอบครัวคุณพี่ก็มาซื้อกับเราคนน้องก็มาซื้อกับเราควรเป็นเครดิตรวมไหมหรือเครดิตแยกกันอันนี้ก็ต้องดูงั้นสำคัญสุดก็คือพอทุกอย่างวิ่งเข้ามาเนี่ยมันเข้า accounting finance มันเป็นปลายน้ำงั้นที่พูดก็คือว่าเรามีแค่ระบบ accounting ได้ไหมก็อาจจะได้แต่มันคือปลายน้ำนะแล้วกระบวนการอื่นๆคุณจะ track อย่างไรนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับเห็นภาพเลยค่ะพี่ป๊อปครับผมจากแต่ก่อนเราแค่มองว่าก็ดูแค่ในเรื่องของรายรับรายจ่ายเป็นหลักแค่นั้นในธุรกิจเพียงพอแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยระบบตั้งแต่การเริ่มธุรกิจเริ่มตั้งแต่สเต็ปแรกขั้นตอนแรกจนสเต็ปสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยมันไปประกอบไปด้วยหลายส่วนมากหลายแผนกมากฉะนั้นวันนี้ในฐานะผู้ประกอบการนะคะเราจะมองแค่ว่ามีเรเวนิวเท่านี้แบบนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้เราต้องมองในเรื่องของการวางแผนนะคะมีเรื่องของการวางแผนในอนาคตว่าจะรับมือยังไงวางแผนยังไงตัวเลขจากไม่ใช่แค่ในเรื่องของมุมแค่ revenue อย่างเดียวละมันมีในเรื่องของอย่างเช่นพี่ป๊อปแชร์ในเรื่องของซัพพลายเออร์เองในเรื่องของดีมานด์ต่างๆเนี่ยค่ะในแต่ละแผนกมีความสำคัญหมดเลยกับธุรกิจใช่ครับค่ะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ถ้ามองแค่ในเรื่องของในเรื่องของแค่ตัวเลขไฟแนนซ์อะไรเงี้ยอาจจะไม่เพียงพอละเรื่องของการดูแลให้ครบลูปนะคะทุกแผนกเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผู้ประกอบการค่ะใช่ซึ่งในองค์กรของเราเนี่ยนะสุดท้ายเนี่ยเรามองเรื่องอะไรครับ customer experience เนาะเราให้บริการให้สินค้าลูกค้างั้นถ้า back end กระบวนการหลังบ้านเราทำงานได้ไม่เอื้อเนาะมันก็ทำให้เวลาที่เรา deliver งานไม่ว่างานบริการงานเซอร์วิสหรือสินค้าของเราเนี่ยมันไม่ได้ตามมาตรฐานที่ลูกค้าคาดหวังมันก็จะ impact อะไรครับ brand experience ของเรา customer experience ของเราซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วงนี้ที่เราเห็นนะ2-3 ปีผมว่า5 ปีแล้วทุกคนมองเรื่องของ experience economy งั้นจะทำอย่างไรให้เราแน่ใจว่าลูกค้าใช้บริการซื้อสินค้าของเราเขาพึงพอใจกับแบรนด์นะครับแล้วก็สินค้าของเรานะครับวันนี้ก็สำคัญนะครับได้ค่ะยังไงก็ทางฝั่งผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะก็ทั้งในเรื่องของระบบเองในเรื่องของ customer experience เองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันในตลาดความรวดเร็วแล้วก็พฤติกรรมลักษณะที่เป็น customer behavior ต่างๆก็ปรับไปฉะนั้นเราต้องเรียนรู้แล้วก็ที่จะพัฒนาแล้วก็สามารถที่จะมี information เพื่อที่จะมาวางแผนแล้วก็พัฒนาในเรื่องของ product แล้วก็ service ได้ต่อไปค่ะ